สวัสดีครับคลิปนี้จะพาไปชมรายการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหรือที่เรียกว่า MotoGP นะครับที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งแข่งขันกันเป็นสนามที่ 15 จากทั้งหมด 19 สนามนะครับซึ่งเราเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็น่าจะประมาณ350 กิโลนะครับโดยขับรถมาตามถนนมิตรภาพนะครับผ่านช่วงลำตะคองนะครับแล้วก็เราก็จะไปเลี้ยวขวาเข้าถนนโชคชัยเดชอุดมนะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งรายการ MotoGP นะครับเป็นรายการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งรายการที่รองลงไปก็คือรายการ World Superbike นะครับซึ่งในการไปดูครั้งนี้นะครับเป็นการไปครั้งแรกของผมนะครับก็จะไปดูบรรยากาศภายในสนามนะครับว่าเสียงรถแข่งจะดังมากมายขนาดไหนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ขับอยู่บนถนนมิตรภาพนะครับกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าถนนโชคชัยเดชอุดมนะครับนี่ครับซึ่งเราจะมาเบี่ยงเลี้ยวขวาตรงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับก่อนถึงวัดหลวงพ่อโตประมาณ5 กิโลนะครับหลังจากเราเบี่ยงขวามาแล้วนะครับเราก็ต้องขับตรงไปอีกประมาณ170 กิโลนะครับกว่าจะถึงสนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับช่วงระหว่างทางก็จะเจอรถบิ๊กไบค์นะครับยี่ห้อต่างๆรุ่นต่างๆนะครับเดินทางไปชมงานที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเมื่อกี้เป็นรถซุปเปอร์ไบค์นะครับส่วนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มรถบิ๊กสกูตเตอร์นะฮะก็จะเป็นพวก Forza 300แล้วก็ X-Max 300นะครับหลังจากที่เรามาถึงอำเภอโชคชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมาเราก็แวะปั๊มน้ำมันนะครับก็จะเจอกลุ่มบิ๊กไบค์หลายคันจอดพักนะครับเนื่องจากเดินทางมาไกลนะครับบางท่านก็น่าจะมาจากกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับเนี่ยครับฝนตกหนักเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปนะครับแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายนะครับแถวอำเภอนางรองนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาถึงแล้วครับสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับจะสังเกตเห็นว่ามีรถจอด2 ข้างทางนะครับซึ่งทางตำรวจจราจรเขาอนุญาตให้จอดได้นะฮะริมถนน2 ข้างทางนะครับแต่ไม่อนุญาตให้จอดซ้อนคันนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันซ้อมวันที่2นะครับเนี่ยครับปากทางเข้าสนามช้างนะครับวันนี้เป็นวันซ้อมวันที่2แล้วก็วันคอลิฟายเพื่อหากริดสตาร์ทนะครับผมก็จะมาดูตอนนักแข่งคอลิฟายแล้วก็ซ้อมแข่งขันกันนะครับด้านหน้านะครับรถจอดเยอะนะครับผมก็จะไปจอดที่ลานจอดรถแถวสนาม iMobile Stadium นะครับซึ่งเป็นสนามเหย้าของทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เราขับผ่านแยกโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับจะสังเกตเห็นว่าด้านข้างซ้ายนะครับจะเห็นเต็นท์มากมายนะครับเป็นพันเต็นท์นะครับก็คือเป็นเต็นท์ทีมงานแล้วก็ผู้ชมที่มาดูงาน MotoGP นะครับตอนนี้เรากำลังขับเข้าสนาม iMobile Stadium นะครับหรือว่าช้างอารีนานะครับซึ่งเป็นสนามเหย้าของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ซ
ซึ่งวันนี้เป็นวันซ้อมวันที่2นะครับจะสังเกตเห็นว่ารถจอดเยอะมากนะครับซึ่งไม่มีที่จอดเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าในลานจอดรถของสนามiMobileนะครับจะให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับรายการแข่งขันจอดนะครับส่วนรถผู้ชมก็ให้ไปจอดริมถนนด้านนอกนะครับผมก็ขับไปเรื่อยๆนะครับก็ถือซะว่าขับชมสนามและลานจอดรถนะครับตอนนี้ผมก็เลี้ยวซ้ายออกจากสนามiMobileนะครับแล้วก็ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตรงนี้นะครับริมถนนนะครับนี่ครับตอนนี้แล้วก็ถ่ายรูปช่วงเข้างานไปดูการฝึกซ้อมของนักแข่ง MotoGP นะครับเนี่ยครับไซส์ที่เรานั่งก็คือไซส์สแตนนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็คือไซส์สแตนที่เรานั่งดูนักแข่งรถนะครับจะสังเกตเห็นว่าคนไม่ค่อยเยอะนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันซ้อมนะครับซึ่งรายการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบที่สนามที่15ที่สนามช้างนะครับจะมีแข่งขันอยู่3รายการนะครับก็คือรุ่น Moto3 Moto2 แล้วก็ MotoGP นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหญ่สุดนะฮะขนาด 1,000 ซีซีนะครับซึ่งขณะนี้มาร์ค มาร์เกสยังนำที่2อยู่98แต้มนะครับและคิดว่าคงจะได้ฉลองแชมป์โลกที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหลังจากเราดูการฝึกซ้อมแล้วก็การควอลิฟายของนักแข่งทั้ง3รุ่นนะครับก็คือรุ่น Moto3 Moto2 แล้วก็ MotoGP เสร็จแล้วนะครับเราก็จะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะฮะสำหรับบรรยากาศของการซ้อมวันที่2นะครับ